สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนขายตามสภาพค่ะหลายคนเข้าใจว่าคำนี้แปลว่าผู้ขายไม่ต้องรับผิดชอบอะไรหรือไม่ต้องบอกข้อมูลใดๆเลยซึ่งไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะเพราะความเข้าใจผิดเรื่องนี้อาจทำให้ผู้ซื้อเสียเงินเสียเวลาและอาจนำไปสู่ข้อพิพาทภายหลังได้คลิปนี้จะสรุปให้เข้าใจว่าขายตามสภาพแปลว่าอะไรใครต้องทำหน้าที่อะไรและก่อนเสนอราคาต้องตรวจอะไรบ้างค่ะลองจินตนาการค่ะท่านชนะประมูลบ้านราคา2 ล้านบาทบ้านดูดีจากภาพทำเลน่าสนใจแต่พอเตรียมรับโอนกลับพบว่ายังมีคนอยู่ในทรัพย์อาจเป็นเจ้าของเดิมผู้ครอบครองเดิมหรือผู้เช่าที่มีสัญญาและเขาไม่ยอมย้ายออกพอกลับไปดูประกาศขายกลับไม่มีข้อมูลเรื่องผู้ครอบครองหรือการส่งมอบการครอบครองเลยกรณีแบบนี้อาจต้องเจรจาปรึกษาทนายหรือใช้กระบวนการศาลซึ่งอาจใช้เวลา 1-2 ปีและมีค่าใช้จ่ายหลักแสนบาทขึ้นไปค่ะความหมายที่ถูกต้องของขายตามสภาพมี 3 ส่วนค่ะ 1. ผู้ซื้อทรัพย์ตามสภาพที่เป็นอยู่จริงผู้ขายไม่ได้รับประกันว่าจะซ่อมหรือปรับปรุงให้ก่อนโอนเว้นแต่เงื่อนไขการขายจะระบุไว้ 2. ผู้ซื้อต้องตรวจสอบทรัพย์เอกสารสิทธิ์และต้นทุนรวมก่อนเสนอราคาไม่ใช่หลังชนะประมูลแล้วค่อยตรวจและ 3. ผู้ขายยังต้องเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่ตนรู้อยู่แล้วเช่นมีผู้ครอบครองมีข้อพิพาทมีข้อจำกัดทางกฎหมายหรือมีปัญหาโครงสร้างที่รู้ชัดอยู่แล้วดังนั้นประโยคที่ต้องจำคือขายตามสภาพไม่เท่ากับปกปิดข้อมูลค่ะในการประมูลอสังหาริมทรัพย์แบบขายตามสภาพมี 4 ฝ่ายที่ต้องทำหน้าที่ให้ครบค่ะผู้ขายต้องเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่ตนรู้เช่นผู้เช่าผู้ครอบครองภาระจำนองอายัดค่าส่วนกลางค้างหรือคดีความผู้จัดประมูลต้องรวบรวมและสื่อสารข้อมูลที่ได้รับอย่างชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบย้อนหลังได้และไม่ใช้ถ้อยคำเกินจริงเช่นพร้อมอยู่หรือรับมอบได้ทันทีถ้ายังไม่มีหลักฐานรองรับผู้ซื้อต้องตรวจสอบก่อนยกมือและผู้เชี่ยวชาญต้องเข้ามาช่วยในประเด็นที่เกินความรู้ทั่วไปค่ะสำหรับผู้ซื้อสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตรวจสอบก่อนเสนอราคาไม่ใช่หลังชนะค่ะต้องตรวจสภาพทรัพย์ทั้งภายนอกภายในระบบไฟประปารอยรั่วรอยแตกร้าวและต้องดูว่ามีใครอยู่อาศัยในทรัพย์หรือไม่จากนั้นตรวจเอกสารสิทธิ์ที่กรมที่ดินดูชื่อเจ้าของภาระจำนองอายัดภาระจำยอมหรือข้อจำกัดอื่นๆและสุดท้ายต้องคำนวณต้นทุนจริงอย่าดูแค่ราคาประมูลเพราะต้องรวมค่าซ่อมค่าโอนภาษีค่าใช้จ่ายค้างสัญญาณเสียงที่ต้องระวังมากคือมีผู้เช่าผู้ครอบครองเดิมหรือเจ้าของเดิมอยู่ในทรัพย์ค่ะต้องแยกให้ชัดว่ามีผู้เช่าที่มีสัญญาถูกต้องหรือเป็นผู้ครอบครองเดิมที่ไม่มีสิทธิ์อยู่ต่อเพราะผลทางกฎหมายไม่เหมือนกันกรณีทรัพย์มีผู้เช่าติดมาเช่นคอนโดหรือบ้านเช่าที่สัญญายังเหลืออีก10 เดือนไม่ได้แปลว่าทรัพย์ไม่ดีเสมอไปสำหรับนักลงทุนผู้เช่าอาจเป็นรายได้ต่อเนื่องแต่สำหรับผู้ซื้อที่ต้องการเข้าอยู่เองรีโนเวทหรือขายต่อทันทีผู้เช่าอาจเป็นข้อจำกัดสำคัญจึงต้องตรวจให้ชัดว่าสัญญาเช่าสิ้นสุดเมื่อไหร่ค่าเช่าและเงินประกันอยู่ที่ใครผู้เช่าจ่ายปกติหรือไม่และหลังโอนผู้ซื้อจะรับช่วงสิทธิ์และหน้าที่อย่างไรค่ะก่อนเสนอราคาทุกครั้งให้เช็ค6สัญญาณเสียงนี้ค่ะ 1. มีผู้เช่าผู้ครอบครองเดิมหรือเจ้าของเดิมไม่ยอมออก 2. มีรอยแตกซุดหรือเอียงที่อาจเป็นปัญหาโครงสร้าง 3. มีภาระจำนองอายัดหรือภาระผูกพันค้างอยู่ 4. มีค่าส่วนกลางหรือค่าใช้จ่ายค้างหลายปี 5. มีแนวเวรคืนหรือผังเมืองที่กระทบการใช้ประโยชน์และ 6. มีข้อพิพาทกรรมสิทธิ์หรือคดีความสิ่งสำคัญคือพบสัญญาณเสียงไม่ได้แปลว่าต้องหยุดดีลทันทีแต่แปลว่าต้องหาข้อมูลเพิ่มและส่งต่อผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจค่ะในคลิปเต็มเราจะเห็นกรณีศึกษา2แบบที่เริ่มต้นคล้ายกันแต่ผลลัพธ์ต่างกันมากค่ะสถานการณ์ A ผู้ขายเปิดเผยว่ามีผู้ครอบครองอยู่ผู้จัดประมูลบันทึกไว้ในเอกสารผู้ซื้อรับรู้ความเสี่ยงและคำนวณต้นทุนก่อนเสนอราคาโอกาสเกิดข้อพิพาทจึงลดลงแต่สถานการณ์ B ข้อมูลสำคัญถูกปกปิดผู้ซื้อเสนอราคาโดยไม่รู้ต้นทุนจริงสุดท้ายทุกฝ่ายเสียหายทั้งเงินเวลาชื่อเสียงและความเสี่ยงทางกฎหมายบทเรียนคือความโปร่งใสตั้งแต่แรกปกป้องทุกฝ่ายได้ดีที่สุดค่ะสรุปค่ะขายตามสภาพที่ดีไม่ใช่การปล่อยให้แต่ละฝ่ายเดาเอง
แต่คือระบบที่ทุกฝ่ายทำหน้าที่ครบผู้ซื้อตรวจสอบก่อนเสนอราคาผู้ขายเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่รู้จุดประมูลสื่อสารอย่างเป็นธรรมและผู้เชี่ยวชาญยืนยันในประเด็นที่ซับซ้อนก่อนประมูลครั้งต่อไปถามตัวเองว่ามีเช็คลิสต์หรือยังตรวจทรัพย์และเอกสารครบหรือยังและถ้าเจอสัญญาณเสี่ยงรู้หรือยังว่าต้องส่งต่อใครเรียนรู้เนื้อหาเต็มได้ในคอร์สของ Property Auction House ค่ะ